มาทำผ้าแมสปิดปากกันนะคะหน้ากากอนามัยค่ะทำเองได้ง่ายๆค่ะไม่มีรอยต่อสามารถใส่ที่กรองได้เย็บจักรก็ได้นะคะเย็บมือก็ได้ค่ะตามมาดูนะคะใช้กระดาษขนาด24 คูณ 14.5 แล้วเราก็จะพับครึ่งกระดาษนะคะแล้วพับอีกครึ่งหนึ่งเราจะวัดจากด้านที่ไม่ใช่สันทบนะคะเข้าไป 2.5 เซนติเมตรค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้บรรทัดนกแก้ววาดส่วนโค้งไปหาอีกด้านหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะตัดออกนะคะเมื่อคลี่ออกเราก็จะได้ตามรูปนี้ค่ะเราจะวัดจากขอบทั้งสองด้านเข้ามา1 เซนแล้วก็ขีดเป็นเส้นไว้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะพับลงไปให้เป็นรอยทั้งสองข้างนะคะเมื่อได้แบบแล้วเราก็จะนำไปวาดทับบนผ้าที่เราเตรียมไว้
หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มตัดตามรอยที่เราวาดไว้ค่ะด้านหนึ่งเนี่ยเราจะนาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บตายด้านหนึ่งค่ะเย็บปิดแล้วเว้นช่องไว้ห่างจากขอบเซนครึ่งข้างละเซนครึ่งและสำหรับด้านนี้เราก็จะพับลงไปสำหรับที่จะเย็บขอบทั้งสองข้างสำหรับด้านนี้เราจะทำเป็นช่องสำหรับใส่ฟิลเตอร์นะคะใส่แผ่นกรองค่ะด้านนี้เราจะพับลงแล้วเย็บนะคะทำเป็นขอบสำหรับจะเป็นช่องใส่ฟิลเตอร์ค่ะทั้งสองด้านนะคะเย็บเป็นขอบค่ะกลับผ้าด้านผิดออกมาเพื่อที่จะเย็บอีกด้านหนึ่งติดกันวัดเข้ามา1 เซนที่เดิมนะคะเพื่อที่จะขีดให้เห็นรอยก่อนเย็บวัดเข้าไปข้างละ1.5 เซนค่ะแล้วก็เดินเส้นเย็บผ้า2 ชิ้นให้ติดกันโดยเว้นช่วงที่เราเว้นไว้1.5 เซนนะคะทั้ง2ด้านเราจะเย็บทั้ง2ด้านนะคะจากขอบเข้ามา 5-7 มิลนะคะเมื่อเย็บเสร็จแล้วเราก็จะกลับด้านถูกออกมาค่ะใช้เล็บกรีดตะเข็บทั้ง2 ข้างนะคะให้แบะออกจากกันใช้ไม้หรือเหล็กแหลมนะคะเช็ครูสำหรับที่เราจะใส่
ยางยืดนะคะทั้งสองด้านค่ะใช้เล็บแล้วนี่แหละค่ะกรีดทั้งสองด้านนะคะรอยเย็บด้านในเราจะใช้ยางยืดประมาณเป็นเส้นเดียวยาวประมาณ 50-55 เซนติเมตรนะคะหลังจากนั้นเราจะเย็บขอบทั้งสองข้างโดยห่างจากขอบเข้ามา7 มิลเพื่อจะทำเป็นช่องสำหรับใส่ยางยืดทั้งสองข้างจากขอบนะคะเว้นเข้ามาประมาณ7 มิลลิเมตรนะคะเย็บตลอดแนวเลยค่ะเย็บเสร็จแล้วนะคะทั้งสองด้านทีนี้ก็จะมาถึงช่วงที่เราจะต้องมาใส่ยางยืดนะคะเราจะใช้เชือกเส้นเดียวสอดเข้าไปเป็นแบบวนนะคะแล้วไปบรรจบผูกกับอีกด้านหนึ่งค่ะเมื่อยางยืดโผล่ออกมาแล้วนะคะเราก็จะจัดทรงโดยที่จะรูดให้ได้รูปได้ทรงแล้วก็ผูกยางยืดเข้าด้วยกันแบบนี้เนี่ยถ้ายางยืดเราใส่เผื่อไว้เราก็จะมีลูกปัดใส่สำหรับที่จะเอาไว้ล้างถ้ายางยืดหลวมไปนะคะถ้าเราจะทำพอดีก็วัดเลยจัดรูปทรงให้ได้ตามที่เราต้องการช่องสำหรับที่จะใส่ฟิลเตอร์นะคะเราจะสามารถ
ใส่เข้าไปข้างในชิ้นหนึ่งแล้วสำหรับที่จะใส่ด้านนอกได้ด้วยเพราะว่ารูปทรงของเขาจะอุ้มไว้ทำให้ฟิลเตอร์ไม่หลุดง่ายๆนะคะเราจะร้อยลูกปัดทั้งสองข้างเผื่อว่ายางยืดจะหลวมไปก็สามารถที่จะดึงเข้ามาได้เพื่อให้ได้พอดีกับรูปหน้าของเราเสร็จแล้วค่ะหน้ากากอนามัยหรือผ้าปิดปากใช้ผ้าชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อใส่ที่กรองอากาศได้นะคะและสามารถใส่ข้างนอกได้อีกจัดทรงได้ง่ายๆนะคะค่ะทุกคนทำได้ง่ายๆเย็บมือก็ได้เย็บจักรก็ได้นะคะใช้เวลาไม่มากประหยัดซักได้นะคะสำหรับคลิปนี้ย่าต้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ